สวัสดีทุกท่านครับวันนี้กลับมาพบกับคลิปน้าหนุ่ยคุยขยะในคลิปนี้เป็นไม้แขวนเสื้อครับเป็นไม้แขวนเสื้อเล็กนะครับทีนี้จะนำตัวเนี้ยมา DIY มาใช้งานกันนะครับโอเคครับติดตามชมนะครับจากไม้แขวนเสื้อพลาสติกครับผม